คนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่สวนจตุจักรนะคะจริงๆคลิปนี้มีคนเคยขอว่าอยากให้ไปเดินช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นบ้างนะคะเราก็เลยเลือกที่จะไปจตุจักรแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะมีผมทรงใหม่ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนนี้นะคะเราก็มาแวะกินข้าวกันก่อนนะคะที่ยูเนียนมอลล์แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปจตุจักรใหม่นะคะเพราะว่าเราอยากกินซูชิมากๆร้านนี้ก็คือเป็นร้านประจำของเรานะคะทุกคนคือเมนูตอนนี้เมฆครึ้มเวอร์แต่เดี๋ยวเราอาจจะรอให้มันตกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดินอุตส่าห์แบบตั้งใจมาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกได้คือเวลาถ่ายหน้าเขาอ่ะมันจะไม่เห็นหน้าเธอเลยเพราะว่าเขาเปียกถึงแล้วนะคะเราอยู่ที่สถานีกำแพงเพชรก็คือถ้ามาลงในเนี้ยมันสามารถมาลงในตลาดได้เลยแต่ถ้าลงตรงจตุจักรมันจะได้เดินเข้าข้างหน้านะคะแต่ว่าเราเข้าแถวนี้เพราะว่าเรานั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยวนออกไปใหม่วันจตุจักรในวันที่ฝนตกใช่วันนี้คือฝนตกก่อนที่เราจะมาแต่ก็ดีนะมันไม่ค่อยร้อนอบปะมันอบไหมหรอหมายถึงไม่ร้อนแดดไงมีที่ฝากของด้วยใช่ฝากไหมแต่มันต้องทำอะไรบ้างแต่ก็คนเยอะมากเป็นไปทางนี้นะไปนี้แหละบอกว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าใช่ไหมมันจะอยู่ในโซนนี้เลยโซนนี้เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโซนนี้เป็นโซนที่ถ้าเราเข้ามาจากทางประตูข้างหน้าก็คือโซนข้างหน้าเลยแต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งมันก็จะเป็นพวกแบบของตกแต่งนี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยจานชามต้นไม้หรือว่าของซูวิเนียร์ต่างอะไรนะเธอโซนนี้ถ้าน่ารักดีมันจะเป็นยังไงแบบมินิมอลหน่อยแบบนี้แต่ถ้าถูกมันจะอยู่ข้างหน้าร้านนี้200พากันไม่หล่อแล้วใส่ไปงานได้งานอะไรอีเวนต์แต่ถ้ามันก็เหมือนกันทุกที่เลยเหรอไม่คือมันไม่ค่อยมีนะแต่ไม่มีหลายสีนะสไปร์น้ำแดงมีเขียวแดงส้มขิงม่วงฟ้าโค้กแดงเดียวโค้กแดงเดียวเหรอคะเอาน้ำแดงก็ได้ค่ะสไปร์ด้วยมั้ยสไปร์ด้วยสไปร์แต่งตัวนี้เนี่ยให้สบายที่สุด เพราะว่าอะไรมันร้อนมากแล้วก็แฉะ
ระวังโดนล้วงกระเป๋าเรามีแฟนก็คือมีแนวโน้มว่าเราต้องเข้าข้างในนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนจะตกอีกแล้วแต่วันนี้คนก็เดินเยอะมากเลยยังไม่ได้อะไรเลยตอนนี้เราชอบมากินร้านนี้หมูย่างนครปฐมคือมาจะไปซื้อเสื้อผ้าแล้วกินหมูเอาปะเอาอะไรเนื่องจากว่าฝนตกนะทุกคนแล้วก็แดดมากจริงๆของมันก็โอเคแหละค่ะว่าไม่ได้อะไรเลยนอกจากนั้นเดี๋ยวไว้พามาใหม่นะทุกคน